But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place anytime ไงวะเจ๋งป่วยไม่ใช่เสียงดังนะเห็นไหมจำเลยDays I do remember we were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand open arms, this is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadow
เสียงรบกวนเยอะว่ะ เป็นคนที่ภาคเกมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ภาคแบบไม่เป็นส่วนตัวครับ ภาคอะไรครับ ภาค2มั้งหาแปลกๆอย่าร้องครับ ใครเคยตายด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ไหมกูเอาคำได้ยัดอะไรวะ ยัดรูเลยรูจมูกนะเพิ่งคิดไปไหนจริง ไม่รอดเฮ้ยมันโกงได้ พูดทำไมท่านผู้ชมรู้หมดไอ้ห่า พูดทำไมเมื่อกี้มาเลยบอกว่าอยากคิดว่าผมโกง กูไม่ได้โกงเลย มึงพูดอะไรบอกเสียงดู ไปล้อหาเหรอ เอาล่ะแหละตอบ ฝากติดตามคุณชาแนลจอรีแบร์ทีวีไม่ใช่ชแนลลักเก็ตออโต้ทีวี อย่าลืมคอมเมนต์ด่าจอร์ลีแบนด้วยนะครับ จอร์ลีเบย์ไอ้จอร์ไอ้ลูกอีเบย์ เป็นฉายาที่พวกเราเรียกกันนะครับเขาชอบกินขนมจอรีแบร์ครับ เราก็เลยล้อเขาเล่น เดี๋ยวอร่อยไม่เหมือนใครนะครับ อย่าด่าเขานะเดี๋ยวเขาของขึ้น อ่อนว่ะ เดี๋ยวเขาคุยแข็งนะครับ มิสไซล์ เฮ้ยเล่นลูกน้องมัน โอ้โหเฮียมึงดูมิสไซล์กระจายว่ะอ่อนว่ะ ว่าตัวเองก็เป็นนะมึง อ่อนว่ะยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวดูเรือมันก่อนว่ามันเป็นยังไงโอ้ อ่อนว่ะ โหนิสัยแม่งยิงเป็นลูกเดียว ไอ้เสียงกากุ้งวะเอายิงไปไหนน่ะถูกเฉยนี่กินข้อดีกว่ากินข้อกินข้อดีกว่าพร้อมดีกินข้อกินข้อ ยังไม่ว่าเล่าเจอนี่ไรกูสุ่มแคลเมื่อกี้เป็นภาษาต่างดาวนะครับ ที่เราใช้พูดกันเป็นประจำเย้ชนะแล้ว ทุกคนกรุณาตบมือเงียบ ไปด่านต่อไปกันเลยนะครับ คุณทวัชชัยซาเด สำลี ทวัชชัยสำลีกะซีบะตุ่มเหมือนกูแบบเหมือนเล่นกับยุงอะฮะคุณเข้าใจความรู้สึกไหมเหมือนเล่นกับยุงอะเอาดูดิเอาเป็นแบบโหแบบพระราชาแข็งแรง ใส่ทำไม นี่ เอา คือเกราะนะครับ เอาชนะเลย เอาใส่กอดแล้วทำไมชนะวะ อย่าเข้าใจผิดนะครับมันเป็นเกราะครับ เดี๋ยวมึงเลยถาม เดี๋ยวไม่ได้โกงครับไม่ได้โกง เห็นไหมครับไม่ได้โกงจริงๆนะครับ ไม่ อัน ได้โกงครับ นี้คือของแท้นะครับ เงินจริงๆเลยนะครับพวกผมเติมไปประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ใช้ PB ไม่เติมนะครับเกมนี้มาเติมเกมนี้ คอนอะไรไม่เติมนะครับ ฟีฟ่าไม่เติมนะครับ ไม่เติมมาเกมแต่มาเติมเกมนี้นะครับ เติมครับเติม ผมล้อเล่นนะ ลักกี้แฮกครับ ตัดออกเลยตัดออกเลยไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่ต้องตัดจะพูดตับอะไร เหยียบแล้วใครยิงกูยิงบองไป โอ้ยกำลังรอตึงเฮ้ยกำลังรอดูคนกำลังรอตึงอ้าวมันต้องดื่มเหรอ นี่มือดีกว่าปะ ไม่ ไม่ต้องหยุด หยุด